ปูครับผมช่วงน้ำตกน้ำลดครับโอ้โหปูก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับปูน่าจะมองไม่เห็นครับผมปูครับโดยการหาตามซอกหินนะครับดูนะครับหาปูครับอันนี้ไม่มีครับผมมีไหม